สวัสดีค่ะเช้านี้ที่นาริตะนะคะขณะนี้เวลา7:20 นาทีก่อนพายุฮากิบิสกำลังจะมานะคะตอนนี้ลมยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เนาะในข่าวมันบอกว่าจะมาประมาณเที่ยงของวันนี้ถึงเที่ยงของวันพรุ่งนี้นะคะฝนจะเริ่มตกหนักฝนเริ่มมาละตอนนี้ยังไม่เมื่อกี้ยังตกปล่อยๆนะคะตอนนี้เริ่มแรงขึ้นมาอีกนิดนึงตอนนี้ตัดออกไปละกลัวพายุตรงหน้าบ้านเก็บผักเก็บกระถางเข้าบ้านหมดแล้วฟังจากเสียงนกเนาะนกก็หนีตายกันจ้าละวันเลยท้องฟ้าอึมครึมฟังจากเสียงลมเนาะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะเราก็คาดเดาสถานการณ์ไม่ได้ตรงหลังบ้านตอนแรกเป็นต้นไม้ใหญ่เนาะแล้วเขาก็มาตัดไม่รู้ว่าจะแรงกว่าเดิมเหมือนลูกที่แล้วหรือเปล่าแรงกว่าเดิมแน่นอนค่ะแต่ว่ามันจะแรงประมาณไหนเราก็ไม่ทราบเหมือนกันติดตามข่าวเมื่อกี้นะคะดูไลฟ์สดที่เมืองชิซูโอกะนะคะมันก็ยังไม่มาถึงเนาะบรรยากาศก็ประมาณนี้เลยค่ะฟังจากเสียงลมนะคะสังเกตเห็นไหมบ้านหลังโน้นเขาเอากระดาษลังหน้าต่างหมดเลยอะไรโน้นต้องการไม่ให้กระจกแตกนะคะทำทุกหลังเลยแล้วก็ปิดชัตเตอร์หน้าบ้านเดี๋ยวจะให้ดูชัตเตอร์หน้าบ้าน เป็นแบบนี้ชัตเตอร์สีขาวๆบางหลังก็ยังไม่ปิดเพราะว่าบ้านเราก็ปิดทั้ง2 บานแล้วแต่ข้างบนไม่มีชัตเตอร์เนาะโอ้ยฝนตกเดี๋ยวถ้าพายุไปเดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิปให้ดูกันอีกทีถ่ายวิดีโอให้ดูกันอีกทีนะคะต้นกล้วยยังยืนต้นแบบนี้นะคะเดี๋ยวหลังพายุไปสภาพมันจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราจะมาถ่ายวิดีโอให้ดูกันอีกทีค่ะติดตามกันต่อไปค่ะจากพายุลูกที่แล้วนะคะลูกที่ผ่านมาพายุฟ้าใสเนาะพายุหมายเลข15ตอนนี้พายุฮากิบิสหมายเลข19เห็นไหมตรงนู้นน่ะเป็นตู้เก็บของนะพายุลูกที่แล้วพาประตูปิดของมันนะปิวหายออกไปเลยแล้วก็ของข้างในนั้นหายไปหมดเลย
ลูกนี้เจ้าของบ้านก็เลย มัดตู้ไว้ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่เนาะไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง นกไปรวมตัวกันอยู่ตรงนั้นอ่ะ มันไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนเนาะคือพายุลูกที่แล้วนะ ตู้แอร์มันปิว ก็เลยเอาไอ้นี้มาทับไว้ ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ได้ไหมนะทับไว้ไม่ให้มันปิวต้นมะละกอก็เก็บไว้ จะหักหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ต้นนี้ก็ยังไม่เข้าที่เนาะ มันก็ยังทำความเคารพบ้านอยู่ ผลักยังไงมันก็ไม่ตรง ก็เลยปล่อยไว้ไว้นั่นแหละ เข้าบ้านดีกว่าฝากติดตามกันด้วยนะคะ1時間に90ミリを超えるような猛烈な雨、恐ろしくなるような雨が降り出してくると思います。で、この後見てみると、夕方にかけてもうだんだんピークの状態ですね。午後6時、そして午後9時になると、関東地方が午後6時から午後9時頃が一番の日、もちろん北陸や東北などでも記録的な大雨の恐れがあります。で、さらにこの後深夜になると、関東では雨のピークは超えるんですが、今度は北日本にその雨が移っていくということで、本当にもう関東甲信だけではなくて広い範囲で大雨にも警戒が必要ということになります。では予想されている雨量です。なんといっても東海で800ミリですね。อันนี้ค่าของปริมาณน้ำฝนที่จะตกนะคะ 東京地方でも500ミリがついています。もうこうなりますと。大きな河川が一気に浸水して、今回ですね、山沿いやそれから平野を含めてどこでも降るような大雨のタイプなので、水の逃げ場がないんですね。ですから普通山で降った大雨が河川を流れてきて、平野で降っていなければそのままこう流れていってくれるんですが、平野部でも降るということはそこでも流れ込んでくるわけですから、ชิบะ100%ฝนตกจนฝนตกลมแรง では12時に来るんだって。4年前をもう一度見てみましょう。こちらですね、鬼怒川が決壊した4年前なんですが、これ栃木県内で24時間に500ミリくらいの大雨となりました。今回予想されている雨とほぼ同じです。これ上流から雨が流れてきて、茨城県内で鬼怒川が決壊して大きな被害、大災害となったわけなんですが、今回はですね、本当に多摩川、荒川、相模川など大きな河川、このような事態になる恐れも十分にあると思います。ですから河川の流域に住んでいるお住まいの方は本当にもうくれぐれも早めの避難を避難所に行かれることを本当にお勧めしたいと思います。4 ปีที่แล้วอ่ะ それではいつまで警戒が必要なのかを見てみましょう。เข้าใจผิดนะคะภาพนี้เป็นภาพที่เมื่อ4 ปีที่แล้วนะคะ 青梅市檜原村奥多摩町に土砂災害警戒情報が出されました。そしてもう一つのポイント、今回台風19号通過後にも危険があると。通過後にも危険がある。ではいつまで警戒が必要なのかを見てみると、関東甲信から近畿にかけて台風はですね、
もう日付変わる頃には抜けていくんですが、警戒が必要な時間帯が明日のお昼頃まで伸びているんですね。これどういうことかというと、たくさん降った雨で洪水が発生したりですとか、土砂災害の恐 วั れ น という เสา の ร์ が ถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ ถึงอาทิตย์ตอนเที่ยง 雨が降り止んだとしても、やっちゃーってねお昼頃まであるいは มาดีใจวันโรงเรียนหยุด 大雨に対して警戒、あるいは吹き返しの風に対して警戒が必要です。 ก็ซานเลงคิวอะ 北海道は最後まで影響が出ますので、 เสาร์อาทิตย์จันทร์อะวันหยุดอะ 夕方から夜にかけても3連休の方が必要と。 ตอนนี้มันอยู่ตรงนี้นะคะพายุ 関根さん、改めて土砂災害警戒情報なども出されていますが、そのさらにレベルが上になりますと大雨特別警報、 เราอยู่ตรงนี้ 大雨特 เล 別 ย 警報になりますと、もうこれ避難だと。 จังหวัดชิบะ はい、特別警報が出されると、もう逃げることがむしろもう出して高齢者や体の不自由な人に避難を始めるよう呼びかけています。以上、藤沢市鵠沼海岸でした。